แล้วก็มาต่อกันที่งานนิทรรศการภาพวาดบริด2009ที่ทาง Akko Art Gallery ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นโดยรวบรวมภาพวาดของศิลปินชาวญี่ปุ่นจำนวน13คนมาแสดงเพื่อนำเสนอศิลปะร่วมสมัยที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันสวยงามของญี่ปุ่นผู้ที่สนใจสามารถแวะไปชมได้นะคะที่ Akko Art Gallery สุขุมวิท 49 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ日本の作家が、全ては若いメンバーで構成されています。これから何か自分たちで新しい価値観とか、日本美術のいいものをアピールしていこうという意欲的な作家が集まっています。